เพื่อนๆวันนี้นะคะมาพบกับขวัญอีกแล้วค่ะในช anel ขวัญ_Saturdayนะคะวันนี้นะคะเป็นการเล่นกับน้องหมาน้องแมว EP ที่1นะคะก็ถ้าอยากรู้แล้วเราไปชมกันเลยแมวก่อนนะคะน้องแมวลงไปแล้วนะคะเหมียวเหมียวเหมียวน้องหมาอยู่ตรงนึกเอาน้องแมวก่อนแล้วกันเหมียวเหมียวเหมียวเดี๋ยวขึ้นมาเล่นกับแมวไม่เป็นโอ้ยถ้าเล่นกับแมวไม่เป็นนี่ก็แบบอ้อแมวจะตะปบตีนเราอ่ะโอ้ยขึ้นมาแล้วดูว้ายตูดแมวเขิมนี่ค่ะคือน้องแมวนะคะจริงๆตัวเมียนะคะตัวเมียดูตัวเมียสวัสดีค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นกับแมวนะคะมาเล่นกับหมาพันธุ์พุดเดิ้ลกันบ้างค่ะขี้หัวพันธุ์โกลเด้นนะคะโกลเด้นผสมไทยนะก็เลยไม่ค่อยมีคนอีตัวนี้ฉลาดมากฉลาดปะลุกขึ้นแล้วสิเราจะสั่งให้มันลุกขึ้นนะคะลุกสิลุกเก่งมากมาเร็วมานั่งลงนั่งสินั่งลงเก่งมากสวัสดีเป็นปะสิหนูสวัสดีไม่เป็นครับคุณแม่ไม่ได้สอนมาตั้งแต่เด็กเลยครับมันขี้อ้อนมากนะคะเพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะมันขี้อ้อนออกมาอะไรออกสิอะไรออกไม่ต้องไปแคร์มันนะคะก็แค่ไส้กรอกค่ะตัวเนี่ยสำหรับคลิปนี้การเล่นกับน้องหมาน้องแมวก็